แหมจะให้จับได้ยังอ่ะอยู่มานานขนาดไหนแล้วเนี่ยมาก่อนไอ้ส้มอีกจนไอ้ส้มมันนอนห้องแอร์แล้วมึงก็ไม่ยอมให้จับเนี่ยฮะท้องขาวส้มครึ่งตัวฮะแล้วจะเอาอะไรมานี่จะเอาอะไรวันนี้มีปลาป๋องไม่มีปลาทูแล้วหนูหูน่ะรู้เรื่อง แต่ทำเหมือน โอ้โหทหน้าหนีำเพ่ง บ้านฉันมีแต่แมว มันน่าให้ไม่ข้าวเนี่ยฮะ ส่วนเคราะห์แมว จะเอาอะไรก็แม่ให้กินข้าวไปแล้วไงพร้อมกันไงจะเอาอะไรอีกโอ้โหโคตรหยิง ส่วนเคราะห์แมวเนี่ยป้า โคตรหยิงหมูเนี่ยอิ่มแล้วใช่ไหมเนี่ยนอนเนี่ยอิ่มยังแล้วมาเฝ้าทำไมโอ้หลับตาพิมพ์เอาเธอเอาที่สบายใจเถอะทำครึ่งตัวเอ้ยมึงจับก็ไม่ให้จับครูจะขอกินข้าวทุกวันเลยหันมานี่ดูหน้าหน่อย